มาจู่เตอฉวนซัวกู้ซื่อตำนานหมาเจ้าเจ้าแม่แห่งท้องทะเลมาจู่ซื่ออีเว่ยหังไห่หนุ่ยเสินมาจู่เจียหลี่ก้งเหย่าซงตี้เจียเมยอูเกอร์จื้อโยธาอีเกอร์หนีหายเออมาเจ้าเป็นเทพธิดาแห่งท้องทะเลครอบครัวของเธอมีพี่น้องทั้งหมด5คนและเธอเป็นผู้หญิงเพียงคนเดียวอีเทียนหลินเจียซื่อทรงตี้ชูหายปู่หวีชี่เลอผู้หลานหายสร้างฉีเหลียวป่ายเหนียนปู้หวีฉีเหลียวป่ายเหนียนปู่วี่เตอต้าเฟิงเป้าวันหนึ่งพี่น้องสี่คนของตระกูลหลินออกไปหาปลาในทะเลทันใดนั้นมีพายุลูกใหญ่ที่ไม่ได้เห็นมานานนับร้อยปีอีเกอร์กูเหนียงท่าล่างเอ๋อหลายหลูหลี่ผางตี้เจียงซานทรงตี้อีเกอร์เกอร์จิ้วเลอสร้างหลายตังทาหายย่าวจิ้วเหล่าซื่อสือเชี่ยฮูหลานปูเจียนเลอสาวคนหนึ่งเดินมาบนคลื่นเหมือนเดินบนพื้นดินช่วยสามพี่น้องทีละคนเมื่อเธอกำลังจะช่วยชีวิตคนที่สี่เธอก็หายตัวไปอย่างกระทันหันหวีซื่อเหล่าซื่อเป้ยหายล่างทุนหม้อเลยรู้กลัวทามเอิน没有把女儿叫醒老师就不会死了ดังนั้นเด็กคนที่สี่จึงถูกคลื่นซัดเข้าท่วมถ้าพ่อแม่ไม่ปลุกลูกสาวให้ตื่นลูกคนที่สี่ก็คงไม่ตายชื่อชื่อหลินกูเหนียงเป้ยหวินฉี่เจี้ยฉวนชูไห่หวังฝานหวีเก้อเก้อเต๋าหวีปังจู่หน้าเซียซีเยี่ยวปังจู่เตอเหยินตั้งแต่นั้นมาคุณหนูหลินได้รับอนุญาตให้ไปกับเรือไปยังเกาะต่างๆเพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้เหลินเหมือนเว่ยเลอกันเสียทาเว่ยทาซิวเจียนเลอมาจู่เมี่ยวเพื่อเป็นการขอบคุณหมาเจ้าผู้คนได้สร้างวัดหมาเจ้าให้กับเธอถ้าท่านชอบกรุณาก
กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ